สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวเรานะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงปรากฏการณ์ที่นักวิทยุสมัครเล่นในไทยโดยเฉพาะคนที่ใช้ย่าน VHF หรือว่า UHF เนี่ยน่าจะเคยเจอหรืออย่างน้อยก็เคยได้ยินเขาเล่ากันมาคือบางทีอยู่ดีๆก็รับสัญญาณจากสถานีที่อยู่ไกลมากๆได้นะครับข้ามจังหวัดหรือบางทีข้ามประเทศเลยทั้งที่ปกติสัญญาณมันไม่น่าจะไปถึงนี่นามันเหมือนมีอะไรแปลกๆในอากาศใช่ค่ะมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะเราก็จะมาลองพยายามถอดรหัสเรื่องนี้กันดูครับ โดยอิงจากข้อมูลรายงานทางเทคนิคต่างๆที่มีอยู่ เพื่อจะทำความเข้าใจกลไกที่เรียกว่าการแพร่กระจายคลื่นในชั้นโทรโพสเฟียร์เนี่ยครับว่ามันทำงานยังไง แล้วสภาพอากาศแบบไหนที่เราต้องคอยมองหา แล้วก็ที่สำคัญเลยคือนักวิทยุสมัครเล่นอย่างพวกเราเนี่ยจะเอาความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ในการติดต่อสื่อสารระยะไกลหรือที่เรียกกันติดปากว่า DX ได้ยังไงบ้างนะครับเรามาสำรวจเรื่องนี้กันครับปรากฏการณ์ที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศที่เราอยู่กันทุกวันนี้แหละค่ะที่เรียกว่าชั้นโทรโปสเฟียร์ซึ่งก็เป็นชั้นที่มีเมฆมีฝนมีพายุต่างๆเกิดขึ้นปกติแล้วคลื่นวิทยุความถี่สูงอย่าง VHF UH เนี่ยมันเดินทางเป็นเส้นตรงหรืออาจจะโค้งตามโลกไปได้นิดหน่อยระยะสายตามองเห็นที่เราใช้โมเดล 43 รัศมีโลกคำนวณกันนะคะแต่ว่าใช่ค่ะบางทีมันก็เหมือนมีทางลัดหรือทางพิเศษเกิดขึ้นทำให้คลื่นมันเดินทางไปได้ไกลกว่านั้นมากๆอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะอ๋อครับการทำความเข้าใจว่าทางพิเศษพวกนี้มันเกิดจากอะไรคือมันเกี่ยวกับฟิสิกส์บรรยากาศเกี่ยวกับสภาพอากาศโดยตรงเลยค่ะซึ่งนี่แหละค่ะเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะไขความลับไปสู่การทำ DX ที่หลายๆคนใฝ่ฝันกันอยู่เอาละครับงั้นเราเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนเลยดีไหมครับว่าปกติแล้วเนี่ยคลื่น VHF UHF มันเดินทางในชั้นโทรโพสเฟียร์ยังไงแล้วอะไรคือข้อจำกัดตามธรรมชาติของมันก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องทางพิเศษที่ว่าได้เลยค่ะก็ชั้นโทรโปสเฟียร์คือบรรยากาศชั้นล่างสุดที่เราอยู่กันนี่แหละสูงขึ้นไปก็ประมาณสัก 8-10 กิโลเมตรเป็นบริเวณที่สภาพอากาศต่างๆมันเกิดขึ้นทั้งหมดเลยทีนี้คลื่น VHF UHF ที่เราส่งออกไปมันก็คล้ายๆแสงไฟฉายนะคะคือมันเดินทางเป็นเส้นตรงแต่ด้วยความที่โลกเรามันกลมใช่ไหมคะขอบฟ้ามันก็จะบังเอาไว้ทำให้รับส่งกันได้แค่ในระยะสายตามองเห็นหรือ line of sight บวกกับที่มันโค้งตามโลกได้อีกนิดหน่อยปกติก็ไม่กี่สิบหรืออาจจะ100 กว่ากิโลเมตรขึ้นกับความสูงสายอากาศด้วยค่ะครับแต่ว่าประเด็นคือบางครั้งเนี่ยนักวิทยุที่อยู่ไกลกันมากๆกลับติดต่อกันได้หรือว่ารับสัญญาณที่ปกติมันอ่อนมากๆจนฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยกลับชัดขึ้นมาปรากฏการณ์แบบนี้มันไม่ได้เกิดแบบสุ่มๆนะคะมันเกิดจากสภาพอากาศล้วนๆเลยค่ะ 100% มันมีรูปแบบของมันอยู่อ๋อแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือว่าโชคช่วยอย่างเดียวสินะครับแต่เราพอจะมองหาสัญญาณเตือนจากสภาพอากาศได้ถ้าอย่างนั้นเราต้องมองหาสภาพอากาศแบบไหนในแผนที่พยากรณ์อากาศครับถึงจะเรียกว่ามีลุ้นถูกต้องเลยค่ะปัจจัยสำคัญที่สุดที่เราต้องมองหาก็คือบริเวณความกดอากาศสูงค่ะหรือ high pressure system ที่มันมีกำลังแรงแล้วก็แผ่ปกคลุมกว้างๆแบบค่อนข้างเสถียรนึกภาพวันที่อากาศนิ่งๆฟ้าใสๆไม่ค่อยมีลมนะคะอันนั้นแหละสัญญาณดีเลยครับในระบบความกดอากาศสูงแบบนี้อากาศชั้นบนมันจะค่อยๆจมตัวลงหรือที่เรียกว่า subsidence มันจะมากดอากาศเย็นที่อยู่ใกล้พื้นโลกไว้ทำให้เกิดการแบ่งชั้นของมวลอากาศขึ้นมาคือชั้นที่มีอุณหภูมิกับความชื้นต่างกันอย่างชัดเจนตามแนวตั้งนะคะการแบ่งชั้นที่ว่านี้แหละค่ะที่ทำให้ค่าดัชนีหักเหของอากาศหรือ refractive index มันเปลี่ยนแปลงไปตามความสูงอย่างรวดเร็วอย่างหนักซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เองค่ะทำหน้าที่เหมือนเลนส์หรือปริซึมในบรรยากาศคอยดัดหรือหักเหเส้นทางของคลื่นวิทยุให้มันโค้งงอตามผิวโลกไปได้ไกลกว่าปกติมากอ๋อเข้าใจแล้วเหมือนมีตัวช่วยดัดคลื่นตามธรรมชาติเกิดขึ้นมาแล้วเรื่องช่วงเวลาในแต่ละวันล่ะครับมีผลด้วยไหมผมเคยสังเกตนะบางทีช่วงเช้ามืดหรือว่าพลบค่ำเนี่ยเหมือนย่านความถี่มันเปิดรับสัญญาณแปลกๆได้ดีขึ้นๆนั่นเป็นข้อสังเกตที่ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะช่วงเวลาใกล้พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ช่วงก่อนรุ่งสางนี่ถือเป็นช่วงไพร์ไทม์เลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่พื้นดินแล้วก็อากาศชั้นล่างมันเย็นตัวลงเร็วกว่าอากาศชั้นบนทำให้เกิดความแตกต่างของอุณหภูมิความชื้นที่ชัดเจนมากๆเกิดเป็นชั้นผกผันหรือ inversion layer ที่แข็งแรงซึ่งไอ้เจ้าชั้นผกผันนี่แหละค่ะเป็นตัวการสำคัญเลยที่ทำให้เกิดการหักเหหรืออาจจะถึงขั้นสะท้อนคลื่นได้ดีเป็นพิเศษ
ดังนั้นนักวิทยุที่อยากลอง Triple DX เนี่ยควรจะให้ความสนใจช่วงเวลาเหล่านี้เป็นพิเศษเลยค่ะ ครับพอมีเงื่อนไขทางอากาศที่เหมาะสมแล้วมีชั้นผกผันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยการที่คลื่นมันเดินทางไปได้ไกลขึ้นมันมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปไหมครับหรือว่ามันเหมือนกันหมดเลยอ๋อ มีรูปแบบหลักๆที่ต่างกันค่ะ ทั้งในแง่ของกลไกระยะทาง แล้วก็ลักษณะของสัญญาณที่เราจะรับได้ด้วย ซึ่งนักวิทยุ DX ก็ควรรู้จักเอาไว้เหมือนกันค่ะ ตามข้อมูลที่มีเขาจำแนกไว้ประมาณนี้ค่ะ 1. แบบแรกคือ การกระเจิงของ troposphere หรือว่า tropospheric scatter TIS แบบนี้จริงๆ มันเกิดขึ้นอยู่ค่อนข้างบ่อยนะคะ แต่สัญญาณที่ได้จะค่อนข้างอ่อน แล้วก็มีลักษณะผิวๆ ไม่นิ่งที่เรียกว่า fluttery นะคะ มันเกิดจากคลื่นวิทยุเราเนี่ยไปกระทบกับความไม่สม่ำเสมอเล็กๆ น้อยๆ ในบรรยากาศ อย่างเช่นความปั่นป่วนของความชื้นหรืออุณหภูมิแถวๆ ก้อนเมฆหรือในชั้นหมอก แล้วพลังงานบางส่วนมันกระเจิงไปข้างหน้าได้ไกลกว่าปกติหน่อย ระยะทางก็อาจจะประมาณ 100-400 กิโลเมตร แบบนี้เหมาะกับการใช้โหมดดิจิตอลที่ไวมากๆ อย่าง FT8 ค่ะ เพื่อดึงสัญญาณอ่อนๆ ขึ้นมา ครับเหมาะกับดิจิตอล 2. แบบที่ 2 คือการหักเหขั้นสูงหรือ tropospheric super refraction 3R อันนี้คือตอนที่การหักเหของคลื่นมันมีมากกว่าปกติทำให้คลื่นมันเบนเข้าหาโลกมากขึ้น แต่ยังไม่ถึงกับถูกดักจับนะคะ สัญญาณจะแรงขึ้นแล้วก็ค่อนข้างนิ่งกว่าแบบแรก เพิ่มระยะทางได้ถึงราวๆ 100-800 กิโลเมตรเลยค่ะ เริ่มพอจะใช้ CW หรือ SSB ได้บ้าง ถ้าสัญญาณแรงพอ ฮะเริ่มดีขึ้น 3. และแบบที่ 3 อันนี้คือสุดยอดเลยค่ะ เรียกว่าการนำคลื่นแบบ tropospheric หรือ tropospheric ducting TRD นี่คือสิ่งที่นักล่า Tropo DX ใฝ่ฝันหากันเลย มันเกิดขึ้นเมื่อการหักเหเนี่ยมันรุนแรงมากๆ จนคลื่นวิทยุที่มุมต่ำๆถูกดักจับหรือ trapped ให้อยู่ในชั้นบรรยากาศระหว่างพื้นโลกกับชั้นผกผันด้านบน คลื่นมันจะสะท้อนไปมาระหว่างพื้นกับเพดานชั้นผกผัน เหมือนเดินทางอยู่ในท่อหรือดักไปได้ไกลมากๆค่ะ 500 กิโลเมตร 1,000 กิโลเมตร หรืออาจจะ 1,600 กิโลเมตร หรือมากกว่านั้น ก็เคยมีบันทึก สัญญาณจะแรงแล้วก็นิ่งมาก เหมือนรับสถานีท้องถิ่นเลยทำให้ใช้ SSB หรือ CW คุยกันได้สบายๆเลยค่ะ โอ้โหไอ้เจ้าดักติ้งนี่ฟังดูน่าทึ่งจริงๆครับที่ว่ามันดักจับคลื่นไว้ในท่อบรรยากาศได้นี่ฟิสิกส์เบื้องหลังมันทำยังไงครับทำไมคลื่นมันไม่ทะลุออกไปในอวกาศล่ะครับมันเกิดจากชั้นผกผันหรือ inversion ของอุณหภูมิและความชื้นที่รุนแรงแล้วก็เฉียบพลันมากๆค่ะทำให้ค่าดัชนีหักเหเนี่ยมันลดลงควบภาพตามความสูงเลย ผลก็คือคลื่นวิทยุที่ทำมุมต่ำๆกับขอบฟ้าเนี่ยแทนที่จะเดินทางตรงๆและหลุดออกไปนอกโลก กลับถูกชั้นผกผันเนี่ยหักเหอย่างรุนแรง จนมันโค้งกลับลงมากระทบพื้นโลก อ๋อ แล้วมันก็สะท้อนกลับขึ้นไปเจอชั้นผกผันอีก ก็ถูกหักเหกลับลงมาอีก วนลูปไปเรื่อยๆ เหมือนลูกพินปองที่เด้งไปมาในช่องแคบๆนะคะทำให้มันเดินทางไปตามความโค้งโลกได้ไกลมากๆ ตราบใดที่ท่อหรือดักนั้นยังคงสภาพอยู่ค่ะ สุดยอดเลยครับ แล้วเรื่องความยาวคลื่นหรือว่าความถี่มีผลต่อการเข้าไปอยู่ในท่อดักติ้งนี้ไหมครับ อย่างเช่น VHF 144 MHz กับ UHF 430 MHz นี่ อันไหนมีโอกาสเกิดดักติ้งได้ดีกว่ากันครับ มีผลค่ะ โดยทั่วไปแล้วความถี่ที่สูงกว่า หรือก็คือความยาวคลื่นสั้นกว่า อย่างเช่นย่าน UHF 430 MHz หรือพวกย่านไมโครเวฟเนี่ยจะสามารถคู่ควบหรือคัพโปเข้าไปติดอยู่ในดักที่มีขนาดค่อนข้างบาง หรือว่าอยู่ใกล้พื้นผิวได้ดีกว่าความถี่ VHF 144 MHz ที่ต่ำกว่าค่ะ มีข้อมูลยืนยันนะคะ อย่างเช่นสัญญาณโทรทัศน์ UHF สมัยก่อนที่เคยรับกันข้ามประเทศได้เป็นพันๆกิโลเมตร ก็อาศัยดักติ้งนี่แหละค่ะ อ๋อ ที่เคยรับทีวีมาเลสิงคโปร์ได้นี่เอง ใช่ค่ะ ดังนั้นถ้านักวิทยุ H แดงตั้งเป้าหมายระยะทางสูงสุด ในช่วงที่พยากรณ์ว่าจะมีดักติ้งแรงๆ การหันไปใช้ย่าน 70 เซนติเมตร หรือ 430 เมกะเฮิรตซ์ หรือสูงกว่านั้น อาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าย่าน 2 เมตรค่ะ เข้าใจประเด็นเรื่องความถี่แล้วครับ ทีนี้กลับมามองที่บ้านเราประเทศไทยแล้วก็ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โอกาสที่จะเกิดโทรโป DX โดยเฉพาะดักติ้งที่ว่าเนี่ยมันมีช่วงเวลาไหนของปีที่เราควรจับตาเป็นพิเศษไหมครับ
อืม โดยทั่วไปนะคะ โอกาสมันจะสูงในช่วงฤดูร้อน ไปจนถึงฤดูใบไม้ร่วง ที่ความกดอากาศสูงมักจะเสถียรกว่าสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยช่วงเวลาที่น่าสนใจมักจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูค่ะ คือช่วงก่อนจะเข้าหน้าฝนเต็มตัว หรือว่าช่วงหลังหมดฝนไปแล้ว ซึ่งเป็นช่วงที่ระบบความกดอากาศสูงจากจีน หรือบริเวณใกล้เคียงอาจจะแผ่ลงมาปกคลุมอย่างมีเสถียรภาพทำให้เกิดการแบ่งชั้นบรรยากาศที่เอื้อต่อโทรโพได้ง่ายกว่าช่วงที่เป็นมรสุมหนักๆค่ะ แล้วเรื่องภูมิประเทศล่ะครับ มีผลมากน้อยแค่ไหน ประเทศไทยเราก็มีทั้งภูเขาสูงทั้งภาคเหนือ มีที่ราบลุ่มภาคกลาง แล้วก็มีชายฝั่งทะเลยาวเหยียดเลย ทั้งสองฝั่งเลย มีผลอย่างมากเลยค่ะภูเขาสูงนี่แน่นอนว่าเป็นอุปสรรคทางกายภาพโดยตรง แต่ว่ามีข้อสังเกตที่น่าสนใจมาก แล้วก็เป็นเทคนิคที่นัก DX เก่งๆเขาใช้กันนะคะ คือสัญญาณโทรโพโดยเฉพาะดักติ้งเนี่ย มันมักจะเดินทางได้ดีที่สุดเมื่อเส้นทางของสัญญาณ มันขนานไปกับแนวของเส้นความกดอากาศเท่า หรือว่าไอโซบาร์บนแผนที่อากาศค่ะ มากกว่าที่จะเดินทางตัดข้ามแนวไอโซบาร์ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ใช่ค่ะ ดังนั้นการดูแผนที่อากาศพื้นผิว เพื่อหาทิศทางของแนวไอโซบาร์นี่สำคัญมาก ถ้าแนวไอโซบาร์มันลากยาวจากตำแหน่งเราไปยังพื้นที่เป้าหมาย เช่น จากอ่าวไทยไปทางมาเลเซียหรือไปทางเวียดนาม โอกาสสำเร็จจะสูงขึ้นเยอะเลยค่ะ โอ้โห นี่เป็นเคล็ดลับที่น่าสนใจมากๆเลยครับ หมายความว่าทิศทางที่สัญญาณไปได้ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่ทิศทางตรงๆตามแผนที่เสมอไป แต่ต้องดูแนวไอโซบาร์ประกอบด้วยสิครับเนี่ย แล้วเรื่องทะเลล่ะครับ การที่เรามีชายฝั่งยาวๆทั้งอ่าวไทย ทั้งอันดามันนี่ถือเป็นข้อได้เปรียบไหมครับ นี่คือข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆของนักวิทยุไทยหลายๆ คนเลยค่ะ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการนำคลื่นเหนือทะเล หรือ Marine Ducting เนี่ยเกิดขึ้นได้ดีเยี่ยมเลยค่ะเหนือพื้นผิวน้ำขนาดใหญ่ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยน้ำทะเลจะเย็นตัวช้ากว่าพื้นดินมากๆ แล้วก็ยังมีการระเหยของน้ำที่ให้ความชื้นกับอากาศชั้นล่างอย่างต่อเนื่อง พอมีอากาศแห้งๆ อุ่นๆ จากความกดอากาศสูงพัดเข้ามาปกคลุมเหนือชั้นอากาศชื้นๆ เย็นๆ ที่ติดผิวน้ำ มันจะเกิดชั้นผกผันที่คมชัดแล้วก็อยู่ต่ำมากๆ กลายเป็นท่อดักชั้นดีเลยค่ะ สุดยอด ดังนั้นนักวิทยุที่สถานีอยู่ใกล้ชายฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทยหรืออันดามัน จึงมีโอกาสสูงมากๆ ที่จะทำ DX ข้ามทะเลไปได้ไกลๆ อย่างมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย เวียดนาม หรือแม้แต่ฟิลิปปินส์ในช่วงที่เงื่อนไขมันเหมาะสมมากๆค่ะ ฟังดูดีมากเลยครับสำหรับสถานีริมทะเล แล้วสำหรับคนที่อยู่ลึกเข้ามาในแผ่นดิน อย่างเช่น ภาคกลางตอนบน ภาคอีสาน หรือภาคเหนือ จะพอมีหวังกับ Tropo DX บ้างไหมครับ หรือว่าโอกาสน้อยกว่าเยอะเลย โอกาสอาจจะน้อยกว่าหรือรูปแบบอาจจะแตกต่างไปบ้างค่ะ สถานีในแผ่นดินอาจจะต้องพึ่งพาดักติ้งที่เกิดจากการผกผันของอุณหภูมิเหนือพื้นดิน อย่างเช่นเหนือพื้นที่เกษตรกรรมกว้างๆในตอนกลางคืน หรือรอจังหวะที่เกิดท่อคลื่นแบบยกระดับหรือ elevated duct ซึ่งอาจจะไม่รุนแรงหรือเกิดบ่อยเท่า marine ducting นะคะ ดังนั้นอาจจะต้องเน้นไปที่การใช้ประโยชน์จาก tropospheric scatter TRS ซึ่งแม้สัญญาณจะอ่อนแล้วก็ไม่นิ่ง แต่ก็เกิดขึ้นได้บ่อยกว่า และที่สำคัญมากๆ คือ ต้องให้ความสำคัญกับการปรับปรุงประสิทธิภาพของระบบสายอากาศ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบรับสัญญาณให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ เพื่อจะได้ฉวยโอกาสจากช่องทางที่อาจจะเปิดแค่สั้นๆ หรือสัญญาณอ่อนกว่าได้ค่ะ ครับผม นอกจากฟ้าฝนจะเป็นใจแล้ว เรื่องอุปกรณ์ก็สำคัญไม่แพ้กัน โดยเฉพาะการรับสัญญาณอ่อนๆที่เดินทางมาไกลแสนไกลนี้ อะไรคือหัวใจสำคัญที่สุดในระบบรับสัญญาณของเราครับ หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือตัวขยายสัญญาณรบกวนต่ำหรือ low noise amplifier LNA ที่มีคุณภาพสูงมากๆค่ะ และจุดที่สำคัญไม่แพ้คุณภาพของ LNA ก็คือตำแหน่งที่ติดตั้ง ต้องติดตั้งให้ใกล้กับจุดป้อนสัญญาณของเสาอากาศมากที่สุดเท่าที่ทำได้ หรือที่เรียกว่าการติดตั้งบนเสา tower mounting หรือ mode mounting อ๋อ ต้องติดไว้ข้างบนเลย ใช่ค่ะ เหตุผลหลักก็คือเพื่อขยายสัญญาณที่อ่อนมากๆที่เสาอากาศรับมาได้ทันที ก่อนที่มันจะถูกลดทอนกำลังลงไปในสายนำสัญญาณยาวๆที่ลงมาที่เครื่องรับนะคะ แล้วก็เพื่อกดระดับสัญญาณรบกวนของทั้งระบบ หรือ System Noise Figure ให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ เข้าใจครับ เวลาจะเลือก LNA สักตัว
นอกจากดูยี่ห้อรุ่นแล้ว มีค่าทางเทคนิคหรือว่าสเปคอะไรที่เราต้องเพ่งเล็งเป็นพิเศษครับ เพื่อให้แน่ใจว่ามันเหมาะกับงานล่า Tropo DX จริง มีค่าหลักๆ ที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดเลยค่ะ ค่าแรกเลยคือ noise figure NF นี่คือพระเอกเลยค่ะ เป็นตัวชี้วัดว่า LNA มันสร้าง noise เพิ่มเข้าไปในสัญญาณน้อยแค่ไหน ยิ่งค่านี้น้อยหรือต่ำเท่าไหร่ ยิ่งดีเท่านั้นค่ะ หมายความว่ามันสามารถได้ยินสัญญาณที่อ่อนมากๆ ที่ซ่อนอยู่ใต้ noise ได้ดีขึ้น สำหรับงาน VHF UHF DX ควรจะมองหา LNA ที่มี NF ต่ำมากๆ อาจจะระดับ 0.5 dB หรือต่ำกว่านั้นได้ยิ่งดีค่ะ 0.5 dB หรือต่ำกว่ายิ่งดี สูงเกินไปก็อาจจะนำมาซึ่งปัญหาอื่นได้เหมือนกันนะคะ ค่าที่ 3 คือจุดตัดอันดับที่ 3 หรือ Third Order Intercept Point IP3 ค่านี้สำคัญมากๆในบริบทของ Tropo DX ค่ะ เพราะเวลาเกิด ducting แรงๆ เนี่ย มันไม่ได้พามาแค่สัญญาณที่เราต้องการ แต่อาจจะพาสัญญาณแรงๆ จากสถานีส่งอื่นๆ หรือสถานีโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียงที่อยู่ไกลๆ เข้ามาด้วย ถ้า LNA ของเรามีค่า IP3 ต่ำ มันจะทนสัญญาณรบกวนแรงๆ พวกนี้ไม่ไหว เกิดอาการ overload หรือสร้างสัญญาณรบกวนแปลกปลอมหรือ intermodulation distortion IMD ขึ้นมาเอง ทำให้รับสัญญาณที่เราต้องการไม่ได้ เราจึงต้องการ LNA ที่มีค่า IP3 สูงๆ ค่ะ เพื่อให้มันยังทำงานได้ดีแม้จะมีสัญญาณรบกวนแรงๆ เข้ามา อ๋อ ต้องทนสัญญาณกวนได้ดีด้วย ใช่ค่ะ และค่าสุดท้ายคือความเลือกลับความถี่หรือ selectivity LNA ที่ดีก็ควรมีการกรองสัญญาณที่ดีด้วย เพื่อขยายเฉพาะสัญญาณในย่านความถี่ที่เราสนใจ แล้วก็กำจัดสัญญาณนอกย่านที่ไม่ต้องการออกไป ป้องกันปัญหาจากสถานีส่งแรงๆ นอกย่าน แล้วก็ลดโอกาสเกิดการ oscillation ด้วยค่ะ สรุปคือให้ความสำคัญกับ noise figure ต่ำๆเป็นอันดับแรกเลย แล้วก็ตามด้วย IP3 สูงๆ เพื่อรับมือกับสัญญาณกวนตอนที่ช่องมันเปิดแรงๆ ใช่ไหมครับ ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะสำหรับ Tropo DX แล้วเนี่ยประสิทธิภาพฝั่งรับหรือ receive performance สำคัญกว่ากำลังส่งหรือ transmit power เสียอีกนะคะถ้าเรามีระบบรับที่มี noise figure ต่ำมากๆเราจะสามารถได้ยินสถานีที่ส่งมาด้วยกำลังส่งต่ำๆหรือสถานีที่อยู่ไกลมากๆได้การลงทุนกับ LNA ที่มี NS ต่ำสุดยอดแล้วก็ติดตั้งถูกตำแหน่งที่เสาอากาศคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับนักล่า DX ค่ะเคลียร์เลยครับเรื่อง LNA ทีนี้มาดูฝั่งสายอากาศบ้าง สัญญาณโทรโปมันมาในมุมต่ำมากๆ ใกล้ขอบฟ้า เราควรจะเลือกใช้สายอากาศแบบไหนถึงจะเหมาะที่สุดครับ ใช่ค่ะ เนื่องจากสัญญาณมาจากมุมต่ำเราจึงต้องการสายอากาศที่เน้นการแผ่พลังงาน แล้วก็รับสัญญาณในมุมต่ำให้มากที่สุด ลดการสูญเสียพลังงานไปในมุมสูงที่ไม่จำเป็น วิธีที่นิยมแล้วก็ได้ผลดีที่สุดสำหรับงานนี้ ก็คือการใช้ array ของสายอากาศยากิแบบเรียงซ้อนกัน หรือ stack ยากิ arrays ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียงซ้อนในแนวตั้งหรือ vertical stacking เพราะมันจะช่วยบีบรูปแบบการแพร่กระจายคลื่นในแนวตั้งหรือ vertical beam width ให้แคบลงทำให้พลังงานส่วนใหญ่พุ่งไปที่ขอบฟ้าแล้วก็เพิ่มอัตราขยายหรือเกณฑ์ให้สูงขึ้นได้อีกด้วยค่ะ การเอายากิหลายๆต้นมาซ้อนกันนี่มันมีหลักการยังไงครับ ต้องเว้นระยะห่างเท่าไหร่ หรือว่ามีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ มีหลักการแล้วก็ต้องคำนวณอย่างแม่นยำเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เอามาติดกันเฉยๆ จุดสำคัญคือระยะห่างในการเรียงซ้อนหรือ stacking distance ซึ่งต้องสัมพันธ์กับความยาวคลื่น lambda ของความถี่ที่เราใช้ มีสูตรคำนวณเฉพาะอยู่ค่ะ เพื่อให้ได้เกณฑ์เพิ่มขึ้นสูงสุด ตามทฤษฎีคือเพิ่ม 3 dB ทุกครั้งที่เพิ่มจำนวนสายอากาศเป็น 2 เท่า โดยที่ค่า impedance ของระบบโดยรวมไม่เพี้ยนไปมากนัก ถ้าซ้อนใกล้ไป impedance จะเปลี่ยนทำให้ SWR สูง แต่ถ้าห่างไปก็จะได้เกณฑ์เพิ่มเต็มที่ค่ะ ต้องพอดี ใช่ค่ะ นอกเหนือจากระยะห่างแล้ว การเลือกใช้สายอากาศยากิที่มีจำนวนเอลิเมนต์เท่าไหร่ แล้วก็จะซ้อนกันกี่ต้น ก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายด้วยนะคะ บางคนอาจจะต้องการเกณฑ์สูงสุด บีมแคบๆ เพื่อระยะทางไกลสุดๆ บางคนอาจจะต้องการเกณฑ์ที่ดี แต่ยังคงมีมุมกวาดในแนวนอน หรือ horizontal beam width ที่กว้างพอสมควรสำหรับใช้ในการแข่งขันหรือ contesting ที่ต้องหมุนกวาดหาสถานีบ่อยๆ ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ค่ะ มีอุปกรณ์ชั้นยอดแล้ว ทั้ง LNA ทั้ง Stack Yaki คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่า เมื่อไหร่ที่โอกาสทองแบบนี้จะมาถึง มันพอจะพยากรณ์ล่วงหน้าได้ไหมครับ โชคดีที่ในปัจจุบันเรามีเครื่องมือช่วยค่ะ นั่นคือแบบสำรองการพยากรณ์การนำคลื่นโทรโปสเฟียร์หรือ Tropospheric Ducting Forecast TDF
ซึ่งมีผู้พัฒนาแล้วก็ให้บริการออนไลน์สำหรับภูมิภาคต่างๆทั่วโลกเลยค่ะรวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราด้วยอย่างเช่นเว็บไซต์ DX Info Center หรือเว็บอื่นๆที่ใช้แบบจำลองทางบรรยากาศอย่าง Hedburn หรือ Grage ในการคำนวณแล้วก็สร้างเป็นแผนที่พยากรณ์ออกมาแผนที่พวกนี้มักจะอัปเดตทุกวันเลยค่ะแล้วก็สามารถบอกแนวโน้มล่วงหน้าได้หลายวันเลยทีเดียว แผนที่ TDF ที่ว่านี่มันจะแสดงผลเป็นสีๆใช่ไหมครับ เราจะอ่านค่าหรือว่าตีความสีพวกนั้นยังไงครับ สีไหนคือระดับที่แบบว่าต้องตื่นตัวเป็นพิเศษเลย ใช่ค่ะ สีบนแผนที่ TDF คือตัวบ่งบอกระดับความรุนแรง หรือศักยภาพในการเกิดดักติ้งซึ่งเราต้องอ่านให้ออกเพื่อวางแผนได้ถูกค่ะ ถ้าเป็นสีเทาๆ หรือฟ้าอ่อนๆ รหัส0 NIL ก็คือสภาวะปกติค่ะ โอกาสเกิด Tropo DX น้อยมาก ถ้าเป็นสีเขียวๆ เหลืองๆ รหัส 1-4 Marginal ถึง High อันนี้เริ่มมีแวว อาจจะมีแค่สัญญาณแรงขึ้น หรือ enhancements หรือเกิด drop dash หรืออาจมี ducting สั้นๆ ไม่แน่นอน เหมาะกับการใช้โหมดดิจิตอลหรือเริ่มเปิดหูฟังรอค่ะ ครับ เริ่มมีลุ้น ถ้าเป็นสีส้มๆ แดงๆ รหัส 5-7 strong ถึง intense นี่คือสัญญาณว่ามีโอกาสเกิด ducting หรือ drop dash ที่ค่อนข้างแน่นอนแล้ว มีโอกาสติดต่อได้ไกลหลายร้อยถึงพันกิโลเมตรเลยค่ะ อาจจะเริ่มใช้ CW หรือ SSB ได้แล้ว แล้วก็เตรียมรับมือกับสัญญาณรบกวนจากแดนไกลได้เลย อันนี้น่าสนใจ และถ้าเป็นสีม่วงๆ ชมพูเข้มๆ รหัส 8-10 plus very intense ถึง extreme เลยค่ะ นี่คือระดับต้องโดนเลยค่ะ พยากรณ์ว่า ducting จะรุนแรงกว้างขวางแล้วก็เสถียรมาก โอกาสทำลายสถิติ DX ส่วนตัวหรือสถิติระดับประเทศภูมิภาคมีสูงมาก ต้องเตรียมพร้อมอุปกรณ์แล้วก็เวลาให้ดีที่สุดเลยค่ะ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือ ที่บอกว่าพอเกิดดักติ้งแรงๆ อาจจะมีสัญญาณรบกวนจากสถานีไกลๆเข้ามาด้วย แสดงว่าการที่เราเริ่มได้ยินเสียงซ่าๆหรือสัญญาณแปลกๆ จากทีวี วิทยุ หรือสถานีอื่นๆ ที่ปกติเรารับไม่ได้เลยเนี่ยมันกลับเป็นสัญญาณที่ดีว่าดักกำลังทำงานอยู่อย่างนั้นหรือเปล่าครับ ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นเป็นเทคนิคที่นัก DX เขาใช้กันแพร่หลายเลยนะคะ การเริ่มได้ยินสัญญาณรบกวนในช่องความถี่ หรือเห็นภาพทีวีดิจิตอลจากประเทศเพื่อนบ้านแตกๆ เป็นเงาๆ ทั้งที่ไม่เคยรับได้มาก่อนเนี่ย นั่นคือสัญญาณเตือนชั้นดีเลยค่ะว่าดักกำลังก่อตัวหรือทำงานอยู่จริง แล้วเราสามารถใช้ทิศทางที่รับสัญญาณรบกวนพวกนั้นได้แรงที่สุด เป็นจุดเริ่มต้นในการหันสายอากาศไปลองเรียก CQ หรือสแกนหาสัญญาณได้เลยค่ะ ช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย อ๋อ เป็นเทคนิคที่ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาได้นะครับเนี่ยทีนี้สมมติว่าเราเช็ค TDF แล้วเห็นพยากรณ์สีแดง สีม่วงมาเลย แถมเริ่มได้ยินสัญญาณแปลกๆแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่เราควรทำเพื่อเพิ่มโอกาสให้ได้ QSO หรือติดต่อสำเร็จ ควรจะเป็นอะไรบ้างครับ พอเห็นสัญญาณดีๆ แบบนั้นนะคะ ควรทำตามนี้เลยค่ะ 1. เช็คสถานการณ์สด เปิดดูเว็บ DX Cluster ออนไลน์อย่าง DX Summit หรือ DX Heat ที่เน้น VHF UHF ดูว่ามีใครกำลังติดต่อกันในเส้นทางที่เราสนใจ หรือเส้นทางที่ TDF พยากรณ์ไว้หรือไม่ เป็นการยืนยันว่ามันเกิดขึ้นจริงค่ะ 2. โฟกัสเรื่องเวลา เน้นเฝ้าฟังแล้วก็ปฏิบัติการในช่วงที่ TDF พยากรณ์ว่ารุนแรงที่สุด แล้วก็อย่าลืมช่วงเวลาทองคือใกล้พระอาทิตย์ตก แล้วก็ก่อนรุ่งสางนะคะ 3. วิเคราะห์เส้นทาง อันนี้สำคัญมาก อย่าลืมที่เราคุยกันเรื่องแนวไอโซบาร์นะคะ เปิดแผนที่อากาศพื้นผิวควบคู่ไปกับ TDF เพื่อดูว่าแนวไอโซบาร์แล้วก็รูปทรงของดักส์ที่พยากรณ์ไว้นั้น มันวางตัวไปในทิศทางไหนเทียบกับตำแหน่งเราแล้วก็เป้าหมาย ลองปรับทิศทางสายอากาศไปตามแนวดักส์นั้น ซึ่งอาจจะไม่ใช่ทิศทางตรงๆเสมอไปค่ะ โซบาประกอบ 4. บันทึกและแบ่งปัน ถ้าติดต่อได้หรือแม้แต่รับสั่งหรือ SWL สัญญาณไกลๆได้ ควรจดบันทึกรายละเอียดไว้ค่ะ แล้วนำไปแชร์ในกลุ่มหรือชมรมวิทยุสมัครเล่น เช่น ชมรม RAST E20AE หรือกลุ่ม The DXer Thailand การแบ่งปันข้อมูลนี้สำคัญมากนะคะ ช่วยให้ทุกคนเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็มีประโยชน์อย่างยิ่ง ในการประสานงานกันเมื่อมีพยากรณ์ระดับ Extreme เกิดขึ้น เพื่อช่วยกันสร้างโอกาสแล้วก็สถิติใหม่ๆค่ะ ฟังทั้งหมดแล้วผมรู้สึกว่า Tropo DX นี่มันเป็นการผสมผสานกันจริงๆนะครับ ระหว่างความเข้าใจในวิทยาศาสตร์บรรยากาศ เทคนิคทางวิศวกรรม แล้วก็ศิลปะในการปฏิบัติการจริง
ถ้าจะให้สรุปเป็นแก่นสำคัญที่สุดเลยสำหรับนักวิทยุ HS ไทยที่อยากจะลองเปิดประสบการณ์นี้ ควรจะโฟกัสที่อะไรบ้างครับ ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญจริงๆก็คงจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ต้องอ่านฟ้าอ่านลม คือเข้าใจเงื่อนไขอากาศ ความกดอากาศสูง ชั้นผกผัน แล้วก็ภูมิศาสตร์ โดยเฉพาะศักยภาพ Marine Ducting ของไทย รวมถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสม หูต้องดี ระบบรับสัญญาณคือหัวใจเลยค่ะ LNA ที่ NF ต่ำสุดๆ แล้วก็ IP3 สูงพอ ติดตั้งบนเสาคือการลงทุนอันดับแรก สายอากาศต้องถึงใช้สแต็กยากิที่คำนวณแล้วก็ติดตั้งถูกต้อง เพื่อมุมยิงต่ำสุด จับสัญญาณที่ขอบฟ้าให้ได้ ใช้เครื่องมือช่วย ติดตามพยากรณ์ TDF ควบคู่กับแผนที่อากาศ เพื่อหาหน้าต่างโอกาสแล้วก็ทิศทางที่ถูกต้อง สังเกตสัญญาณรอบข้าง ใช้ noise จากแดนไกลนี่แหละค่ะ เป็นบีคอนนำทางได้ และสุดท้ายคือพลังของชุมชน แชร์ข้อมูลประสานงานแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ so what does this all mean มันหมายความว่าการที่เราจะติดต่อสื่อสารด้วยคลื่น VHF UHF ข้ามทะเลข้ามประเทศจากประเทศไทยไปยังเพื่อนบ้านหรือไกลกว่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเหนือจริงเลยนะครับแต่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริงๆด้วยความรู้ความเข้าใจเทคนิคแล้วก็การเตรียมพร้อมที่ดี ใช่เลยค่ะศักยภาพอันน่าทึ่งมันซ่อนอยู่ในอากาศรอบตัวเรานี่แหละค่ะ รอให้เราไปค้นพบแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมัน ก่อนจะจากกันในวันนี้ มีมุมมองหรือว่าคำถามอะไรที่อยากจะฝากไว้ให้นักวิทยุสมัครเล่น หรือผู้ที่สนใจเรื่องนี้ ได้ลองนำไปขบคิด หรือว่าสำรวจต่อยอดกันเองไหมครับ อืมคำถามที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจแล้วก็ท้าทายนะคะ ก็คือในยุคที่เทคโนโลยี LNA พัฒนาไปไกลมาก แบบจำลองสภาพอากาศก็แม่นยำขึ้นเรื่อยๆ จริงๆ แล้วขีดจำกัดสูงสุดของระยะทางในการทำ TROPO-DX จากประเทศไทย หรือภายในภูมิภาคของเราเนี่ย มันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ แล้วมันมีปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างสภาพอากาศกับภูมิประเทศแบบเฉพาะเจาะจงของบ้านเรา ที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจ หรือยังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันเต็มที่หรือเปล่า การค้นหาคำตอบเหล่านี้อาจจะนำไปสู่การค้นพบหรือเทคนิคใหม่ๆ ที่จะช่วยทำลายสถิติเดิมๆในอนาคตก็ได้นะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนุกแล้วก็ท้าทายให้นักวิทยุได้ทดลองแล้วก็ค้นคว้ากันต่อไปค่ะ เป็นคำถามที่จุดประกายให้อยากออกไปลองเลยนะครับสำหรับการเจาะลึกเรื่องการแพร่กระจายคลื่นในชั้นโทรโพสเฟียร์สำหรับนักวิทยุสมัครเล่นไทยในวันนี้ ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าข้อมูลและมุมมองที่เราได้คุยกัน จะเป็นประโยชน์และก็สร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ